สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาขอนำเสนอบูมวิตามินซีเป็นทางเลือกที่ดีและเป็นมิตรสำหรับคุณและร่างกายของคุณรวบรวมสารสกัดที่มีมากคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวที่มีความสำคัญต่อร่างกายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดรอยจุดด่างดำและดูอ่อนวัยกว่าวัยของคุณ